เริ่มแล้วเอาเร็ว สวัสดีครับดูกันก็ต้องแชร์แนว วันนี้เรามาทำอะไรครับเอาไปเร็วไปหา เรานี่คือวัว โอ้โหนี่คือหัวโน่นนี่คือใครผู้หญิงชุดดำคนนี้ แม่ผมครับ โอ้แม่ผมเข้าไปใกล้ๆสิครับเข้าไปใกล้ๆสิ เป็นคิว โอ้โห จับไหม ทำไมอะตอมกลัวเหรอ ครับ จะหู แม่บอลถ้าเกิดแมวเข้ามาน่ะ นี่เรากำลังทำอะไรครับ ให้อาหาร ให้อาหารเหรอทำไมยืนแฝงจัง เรายืนปิดจมูกอย่างเดียวอย่างที่ ที่นี่มีนอกจากวัวมีอย่างอื่นอีกไหมครับ แมวลิง มี ตามมาครับ ไปไหนอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ลิงครับถ้าเขามือแหย่ครับ เดี๋ยวมันจะเล่นยกเยกให้ดูครับ ดูลิงครับ เล่นยกเยก นี่ครับยกเยกมาแล้ว นี่ครับยกเยก นี่ครับ มาเลย โอเคจบเท่านี้ หมู โอ ห เค มูหมู เอามีหมูอีกเหรอน่ารักมากสีสวยมากอ่ะนี่คืออะไรครับ แอปเปิ้ลด้วยครับ โอ้โหโอเคโอเคจบเท่านี้เร็ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แต่ว่าจะซื้อสติ๊กพรุ่งนี้ครับ บาย